พาไปที่คำชะโนดที่อุดรธานีนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยมีลมพัดแรงเกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ต้นไม้ล้มมาทับรูปปั้นองค์พญานาคกำนันตำบลบ้านม่วงที่อำเภอบ้านดุงนะครับแจ้งมากำนันพงศักดิ์ศรีชนะบอกว่าเมื่อช่วงดึกนี่แหละเพิ่งเกิดเหตุเมื่อช่วงดึกลมพัดแรงเลยที่เกาะคำชะโนดทำให้ต้นคำชะโนดล้มทับรูปปั้นองค์พญานาคตรงบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หักไป2 เสียนตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบเพื่อที่จะเข้าไปซ่อมแซมให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับค่ะเผื่อใครจะเดินทางไปสักการะกันวันนี้นะคะเรียนให้ทราบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ